วิธีการสวมใส่ชุดเข็มขัดกันตกสำหรับการโรยตัวนะครับอันนี้มันเป็นฟูดี้ฮันเน็ตนะครับวิธีการใส่ก็ท่อนบนนะครับเราจะเอียงออกนะครับใส่ขาเข้าไปก่อนนะครับวิธีการก็นะครับใส่เข้าไปนะครับสอดเข้าไปในหัวนะครับ2 หัวนะครับเสร็จแล้วนะครับดึงเข้ามานะครับเสร็จนะครับดึงรัดตรงเอวก่อนนะครับวิธีการดึงก็จับมือ2 ข้างตรงสายสำหรับรัดแล้วก็ดึงให้กระชับนะครับลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วก็มันจะมีสายนะครับอิลาสติกนะครับสำหรับเก็บให้เรียบร้อยนะครับโอเคนะครับเสร็จแล้วตรงขานะครับก็นะครับลองสอดเข้าไปนะครับประมาณไม่รัดมากนะครับให้สอดเข้าไปได้ระบบตัวนี้นะครับมันปลดได้นะครับเป็นระบบล็อกแบบอัตโนมัตินะครับใส่ก็เสียบเข้าไปด้านล่างแล้วก็ปิดแค่นี้นะครับต่อไปช่วงบนนะครับก็นะครับเอียงข้างได้เลยปลดให้สุดนะครับสายที่ปรับนะครับใส่หมวกใส่ลักษณะแบบนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับดึงนะครับให้มันกระชับนะครับลักษณะนี้นะครับให้รู้สึกว่ามันยืนแล้วมันโอเคนะครับไม่ฝืนเรามากแต่ในกรณีทำงานเราต้องรัดให้มันตึงกว่านี้นะครับเพื่อเวลาโรยตัวเราจะงอนะครับให้มันซัพพอร์ตเรานะครับก็เก็บสายเหมือนเดิมนะครับโอเคนะครับส่วนนะครับองค์ประกอบของชุดนะครับเขาเรียกฟังก์ชันของต่างๆของในตัวฮันเน็ตนะครับมันมีอะไรบ้างนะครับก็หลักๆนะครับที่เราสำคัญก็คือดีลิงนะครับดีลิงก็นะครับมีไว้สำหรับเชื่อมต่อการโรยตัวหรือล้ำหนักเรานะครับหรือการกู้ภัยมีทั้งหมดชุดนี้มีทั้งหมด5 จุดนะครับวัสดุคืออลูมิเนียมมีด้านหน้า2 จุด1 2ด้านข้างนะครับไว้สำหรับทำพวกงานเสาที่ต้องใช้สายปรับไว้เวลาเอ็นตัวนะครับเซฟตี้ก็2 ตัวแล้วก็ด้านหลัง1นะครับเป็นดีลิงนะครับแล้วก็ต่างๆก็จะเป็นเกียร์ลูปนะครับเกียร์ลูปไว้สำหรับของเกี่ยวอุปกรณ์นะครับเอาขึ้นไปทำงานอะไรต่างๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับ